ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาปากโพงเจริญพรญาติโยมทุกคนมีโอกาสได้มาบรรยายธรรมะที่นี่ครั้งหนึ่งวันนี้ก็มาอธิบายในเรื่องของอานาปานสตินะตัวอานาปานสติเนี่ยมีปฏิหารอย่างไรนะในปฏิหาร3ที่พระศาสดาอธิบายไว้เนี่ยคืออิทธิปฏิหารนะการแสดงฤทธิ์ได้อาเทศนาปฏิหารเนี่ยการถ่ายจิตผู้อื่นได้แล้วก็อนุสาสนีปฏิหารปฏิหารคือคำเทศสอนในปฏิหาร2อย่างแรกเนี่ยพระศาสดาไม่ได้ชื่นชมเท่าไหร่นักนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเหตุให้เราเนี่ยเข้าถึงความไม่ตายได้พระองค์ได้ตรัสกับเกวัตตะว่าพระองค์รู้สึกอึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่งนะแต่ตัวอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือคำเทศสอนนั้นพระองค์บอกน้อยคนนักที่จะมองเห็นว่านี่คือปาฏิหาริย์เป็นปาฏิหาริย์ที่ปุถุชนเนี่ยมองไม่ออกนะมองไม่เป็นเพราะการที่คนเราจะรู้ตามพระศาสดาได้บรรลุธรรมได้นั้นเนี่ยก็ด้วยคำพูดนั่นเองคำพูดที่ออกจากปากของพระตถาคตพระองค์จึงบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นโอรสอันเกิดจากปากของพระองค์นะปากของพระองค์เนี่ยพูดธรรมะออกมานะแล้วเราฟังทรงจำไว้เอาไปไข้ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้เนี่ยจะเกิดความเข้าใจในอัตในธรรมแล้วก็สามารถที่จะบรรลุถึงธรรมะได้ดังนั้นเวลาพระองค์จะบอกสอนแสดงพระองค์จึงต้องกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวตั้งแต่คำแรกกระทั่งคำสุดท้ายนะและคำจะต้องสอดรับกันหมดทั้งชีวิตและคำจะต้องเป็นอากาลิโกนะดังนั้นปาฏิหาริย์ที่พระองค์ได้สรรเสริญก็คือตัวอนุสาสนีปาฏิหาริย์เพราะเมื่อเราได้สดับในธรรมแล้วเนี่ยเราจะเป็นผู้ที่เข้าถึงความเป็นอริยบุคคลพ้นจากความแก่เจ็บตายได้นะตอนนี้การรู้ลมหายใจเนี่ยทำอย่างไรพระองค์ได้สั่งสอนกับหมู่ภิกษุว่าบอกภิกษุทั้งหลายไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้าทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออกนะด้วยการที่เรารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกอยู่ตลอดเวลานี้ด้วยบทพัญชนะแค่นี้เราสามารถกระทำในใจตามและจิตจะเป็นไปตามลำดับจนกระทั่งวิชาและวิมุตติปรากฏขึ้นนะก็คือสามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ด้วยอาการเพียงเท่านี้อย่างเดียวนะทีนี้อธิบายให้โยมคร่าวๆว่าทำไมแค่รู้ลมหายใจจิตมารู้ลมหายใจเฉยๆเนี่ยมันเข้าวิมุตติได้อย่างไรนะทีนี้ขณะที่จิตโยมรู้ลมหายใจเนี่ยถามว่าจิตทุกคนเนี่ยอยู่กับลมตลอดไหมไม่ตลอดใช่ไหมขณะที่หลุดเคลื่อนออกจากลมไปเนี่ยมันไปไหนสังเกตบ้างไหมไม่ได้สังเกตแต่เราอาจจะไปแค่รำคาญว่าทำไมจิตฉันฟุ้งเหลือเกินใช่ไหมดังนั้นพระศาสดาก็มีจิตที่ฟุ้งไปฟุ้งมาเหมือนกันแต่พระองค์เนี่ยเฝ้าสังเกตธรรมชาตินี้ตามความเป็นจริงนะว่าธรรมชาตินี้เป็นอย่างไรเมื่อพระองค์นั่งไปดูไปปุ๊บเนี่ยพระองค์บัญญัติได้เลยว่าจิตนี้ไม่เที่ยงเปลี่ยนตลอดเห็นไหมแต่เราไปรำคาญแต่ท่านบัญญัติได้ว่า
จิตเนี่ยเปลี่ยนตลอดนะเป็นอนิจจังพระองค์จึงตรัสว่าสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเห็นไหมบัญญัติได้ละเวลาจิตโยมเนี่ยหลุดไปเนี่ยสังเกตไหมว่าหลุดไปในธรรมชาติอะไรบ้างเวลาหลุดไปจากลมหายใจบางทีโยมก็ไปคิดเรื่องอดีตบ้างใช่ไหมบางทีก็ไปคิดปรุงไปในอนาคตบ้างบางทีก็ไปพอใจไม่พอใจบ้างนะเนี่ยคือเวทนาสัญญาสังขารหลุดไปใน3ธรรมชาตินี้แล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่ลมหายใจคือรูปพระองค์บัญญัติได้อีกแล้วว่าจิตหรือวิญญาณเนี่ยจะวนอยู่ใน4ธาตุพระองค์เรียก4ธาตุนี้ว่าวิญญาณทิฏฐิฐานที่ตั้งของวิญญาณเดี๋ยววิญญาณจะมาตั้งในลมเดี๋ยวไปตั้งในสัญญาเดี๋ยวไปตั้งในสังขารเดี๋ยวไปตั้งในเวทนาวนไปวนมาอยู่อย่างนี้นี่ใครรู้ตรงนี้ความรู้ตรงนี้เป็นอสาธารณญาณญาณคือความรู้ที่ไม่เป็นสาธารณะไม่ใช่มีแก่คนทั่วไปจะมีเฉพาะพระโสดาบันบุคคลเห็นนะโยมกำลังเริ่มแตะภูมิธรรมความเป็นพระโสดาบันแล้วด้วยความรู้แค่นี้ไม่ต้องไปเห็นสวรรค์นรกแสงสว่างอะไรเห็นจิตตัวเองว่าจิตตัวเองทำงานอย่างไรและจิตตัวเองมีอาการอย่างไรโยมลองดูพระอริยบุคคลขั้นต้นสัทธานุสาลีนะมีคุณสมบัติอย่างไรพระองค์บอกว่าบุคคลนั้นเนี่ยมีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงเห็นไหมเขาเห็นชัดเจนเชื่อมั่นอย่างมั่นคงเหลือเกินว่าจิตนี้ไม่เที่ยงกายนี้ไม่เที่ยงนะนามธรรมต่างๆทุกอย่างนี้ไม่เที่ยงนี่สัทธานุสาลีบุคคลคนนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่สัมมตานิยามระบบแห่งความถูกต้องก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้และไม่ควรที่จะตายคือไม่ควรทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลก่อนคนคนนี้ตายได้โสดาปัตติผลแน่นอนถ้าในชีวิตนั้นเขามีความเชื่ออย่างนี้เนี่ยอสาธารณญาณเกิดเพราะอะไรเกิดเพราะนั่งดูลมหายใจนี่แหละแล้วก็จะเห็นกระบวนการทำงานของธรรมชาตินี้ตามความเป็นจริงนะเนี่ยง่ายๆเห็นไหมพื้นฐานมากไม่มีอะไรซับซ้อนเพียงแต่เราอย่าไปเป็นจิตซะเองเราให้เป็นผู้สังเกตนะเป็นผู้สังเกตการทำงานของธรรมชาตินี้ด้วยการเอาจิตเราเนี่ยมาตั้งอยู่กับลมหายใจซะนะตอนนี้เรากับจิตเนี่ยเป็นตัวเดียวกันคิดซะว่าจิตเป็นเราแต่จริงๆแล้วจิตไม่ใช่เราเดี๋ยวจะอธิบายทีว่าจิตไม่ใช่เราอย่างไรนะจิตที่รู้ลมหลุดไปอีก3ธรรมชาติกลับมาธรรมชาติที่4คือตัวลมวนอยู่ใน4ธรรมชาตินี้พระเจ้าบอกว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจาก4ธรรมธาตุนี้ใครเห็นตรงนี้ก้าวเข้าสู่โสดาบันแล้วนะทีนี้เราลองสังเกตว่าเราได้อะไรอีกนะขณะที่โยมอยู่กับลมหายใจหลุดไปคิดอดีตเห็นไหมว่าอะไรหายไปอะไรเกิดขึ้นนึกออกไหมลมหายใจหายไปแล้วโยมไปคิดเรื่องอดีตถูกต้องไหมอดีตเป็นนามธรรมใช่ไหมเป็นสัญญาขันธ์เกิดขึ้นแล้วลมคือกายลมคือรูปที่พระเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำดังนั้นลมหายใจเข้าและออกเนี่ยคือกายเหมือนกันโยมเอาจิตรู้ลมก็คือรู้กายหรือรูปธาตุนะดังนั้นขณะที่จิตรู้ลมหายใจและหลุดไปคิดอดีตนั่นคืออะไรดับรูปดับนามเกิดนะขณะนามธรรมเกิดโยมก็เพลินไปกับความคิดอดีตสักพักหนึ่งรู้ตัวก็ดึงกลับอารมณ์หายใจนั่นคืออะไรนามดับรูปเกิดเท่านี้เองโยมกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้แล้วไม่มีอะไรซับซ้อนแต่มันเร็วมากนะโยมถึงต้องนั่งเฝ้าสังเกตมาดีๆเข้าใจไหมดังนั้นเวลาจิตฟุ้งซ่านอย่าไปรำคาญให้ได้ปัญญาเข้าใจไหมและปัญญาตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสนะปัญญาสุดยอดของปัญญาก็คือการเห็นการเกิดดับนี่แหละที่พระตถาคตบอกว่าเครื่องวัดปัญญาคืออะไรคือการเข้าไปเห็นสัจจะคือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป
นะภายในจิตของเรานี่แหละนะและตรงนี้จะเข้าถึงความไม่ตายได้นะและเราจะรู้จักธรรมชาติทั้งหมดที่เป็นตัวเราของเรารู้ว่าลมคือรูปกายทั้งหมดดินน้ำไฟลมคือตัวเราเวลาเราหลุดไปคิดอดีตก็เป็นความคิดฉันอีกเหมือนกันหลุดไปปรุงอนาคตก็ความปรุงแต่งฉันหลุดไปสุขทุกข์พอใจไม่พอใจก็สุขฉันทุกข์ฉันอีกเหมือนกันนะมีของฉันหมดเลยนี่คือความเป็นตัวเราของเรามี5ธรรมชาติที่เรียกว่าขันธ์5คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นไหมว่าการรู้ลมหายใจทำให้รู้จัก5ธรรมชาติที่เป็นตัวเราของเราครบหมดเลยเห็นนะบางคนบอกไม่รู้จักขันธ์5เพราะไม่มานั่งรู้ลมหายใจใช่ไหมทั้งที่มีอยู่กับตัวเรานะหรือบางคนจะเห็นรูปนามเกิดดับยังไงนี่เห็นละแค่นี้เห็นละนะทีนี้เห็นอะไรได้อีกผู้เจ้าบัญญัติออกมาเยอะแยะเลยนะรูปนามเกิดดับบัญญัติว่าสีอันนี้เป็นวิญญาณถิติฐานที่ตั้งของวิญญาณนะบัญญัติว่าการที่วิญญาณเนี่ยเข้าไปตั้งอาศัยในสิ่งใดธาตุใดใน4ธาตุเนี่ยนั่นคือการมีภพคือสถานที่เกิดนั่นเองนะบัญญัติว่า4ธาตุเนี่ยคือภพเห็นไหมนั่นแสดงว่าภพเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่แค่รูปกายนี้นะรูปกายมันยังไม่ตายแต่จิตมันก็ไปสร้างภพอันเป็นนามธรรมอยู่ตลอดเวลาเลยนะพระตถาคตจึงให้เราเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายให้มากเรียกว่ากายคตาสติย่อมเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายให้มากถามว่าได้ประโยชน์อะไรการเอามาตั้งอยู่กับกายจะเรียกว่าการบริโภคก็ได้หรือตั้งอาศัยหรือเกาะเกี่ยวพระองค์บอกว่าชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะใครกำลังเอาจิตอยู่กับกายคนนั้นกำลังได้อมตะอมตะเป็นชื่อแทนนิพพานอีกชื่อหนึ่งใน30กว่าชื่อนะถ้าโยมลืมเอาจิตอยู่กับกายผลคืออะไรพระองค์บอกว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมถ้าเธอลืมเอาจิตอยู่กับกายเธอกำลังลืมอมตะหรือนิพพานเห็นไหมดังนั้นด้วยวิธีง่ายๆคือเอาจิตอยู่กับลมหายใจของเราเอาไว้นะลมคือกายกายคือลมพระองค์เคยตรัสว่าอานาปานสติก็คือกายคตาสติเหมือนกันอันเดียวกันนะ บัญญัติพบแล้วบัญญัติชาติขึ้นอีกชาติคืออะไรชาติคือการที่เราเนี่ยเมื่อเข้าไปรับรู้อารมณ์แล้วเนี่ยเราผูกจิตติดกับอารมณ์นั้นด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นเรียกว่าชาติหรือเรียกว่าวิญญาณกำลังเจริญงอกงามไพบูลย์อยู่ในอารมณ์นั้นๆแล้วนะพระองค์ตรัสว่าวิญญาณอาศัยเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเนี่ยเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้สังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้4ธาตุไม่มีเกินนี้วิญญาณรู้นิพพานไม่ได้นะรู้ได้แค่4ธาตุนี้ดังนั้นการที่เรารับรู้อารมณ์ครั้งหนึ่งปั๊บเนี่ยเรียกว่ามีภพรู้ต่อไปเพลินต่อไปเรียกว่าเป็นชาตินะหรือเรียกว่าวิญญาณกำลังเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นแล้วอุปมาอีกอย่างพระองค์เปรียบภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชตกลงไปในผืนนาเรียกว่ามีภพนะมันมีที่ตั้งพร้อมงอกแล้วและพระองค์บอกว่าน้ำเปรียบเหมือนนันทิราคะเพลินและพอใจทำให้เมล็ดพืชเนี่ยงอกขึ้นมาเรียกว่าชาตินะนี่ภพกับชาติแยกกันอย่างนี้นะดังนั้นการที่เราเพลินหรือมีการผูกจิตติดกับอารมณ์เนี่ยนะอันนั้นจะเป็นเหตุนำไปสู่อะไรชราและมรณะ
เพราะชาติมีชรามรณะจึงมีโสดาบันจะเข้าใจธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งธรรมนั้นคือจะเข้าใจว่าชรามรณะมีเพราะอะไรมีเพราะชาตินะชาติเป็นเหตุเกิดของแก่และตายแก้วจะแตกเพราะอะไรเพราะมันมีชาติคือการเกิดเป็นแก้วยังไงก็แตกนะ100 ปีพันปีหมื่นปีแตกแน่นอนเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามในโลกธาตุนี้ถ้าเกิดแล้วแตกดับแน่นี้จึงเป็นอริยสัจสี่สัจจะความจริงของโลกสมุทัยมีเกิดและนิโรธมีดับนะใครมีปัญญาเห็นตรงนี้นั่นแหละเรียกว่าปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสนะพระองค์เรียกเปรียบเหมือนนักยิงธนูว่าคนคนนี้ยิงแม่นนะยิงเข้าเป้าแม่นนะคือเห็นอริยสัจสี่นะดังนั้นเมื่อเขาเห็นอริยสัจสี่คือการเกิดการดับอยู่บ่อยๆซ้ำๆเรื่อยๆถามว่าโยมเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับเกิดดับเกิดดับเรื่อยๆได้ประโยชน์อะไรได้ประโยชน์อะไรกับการเห็นเกิดดับโยมเห็นแก้วใบหนึ่งนะล้าวแตกหยิบแก้วมาอีกใบก็ล้าวแตกนะหยิบมาเรื่อยๆแก้วล้าวแตกหมดเลยเกิดอะไรขึ้นในจิตนะเป็นอุเบกขาเวลาโยมเดินไปซื้อแก้วในห้างโยมหยิบแก้วมาปุ๊บอุ้ยแก้วล้าวโยมทำไงวางนะโยมก็วางหยิบแก้วใบใหม่มาอ้าวบินทำไงวางเพราะโยมเห็นโทษมันใช่ไหมใครซื้อแก้วล้าวมาใช้บ้างไม่มีนะไม่อยากได้สิ่งที่เป็นโทษใช่ไหมผู้ใดมาตามเห็นอาทีนวะคือโทษของสิ่งใดคนนั้นจะปล่อยวางสิ่งนั้นได้พระอรหันต์จึงเกิดขึ้นในโลกแต่ถ้าผู้ใดเห็นแต่อัศทะหยิบมาโอ้โหสวยจังเลยผู้นี้จะติดอยู่ในโลกนะนี่แหละความพอใจทำให้เกิดความเพลินถือนานๆดูนานๆมองนานๆใช่ไหมเพลินละพอใจเพลินนะถ้ามีความเพลินจะมีความพอใจถ้ามีความพอใจจะมีความเพลินติดกันเลยละความเพลินละความพอใจจิตหลุดพ้นเลยนะพระองค์บอกว่านันทิกยาราคะกโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือพอใจราคะขยานันทิกโยเพราะความสิ้นไปแห่งความพอใจจึงมีความสิ้นไปแห่งความเพลินนันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติอุจจติเพราะความสิ้นไปแห่งความเพลินและความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วได้ดีแต่ต้องเอาไปใช้กับทุกอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะบางทีเราไม่เพลินกับตาไปเพลินกับหูอีกแล้วนะไม่เพลินกับตาหูจับได้เอาไปเพลินกับลิ้นอีกแล้วแหมกินเพลินนะอย่างนี้เนี่ยมันลืมมันจับไม่ได้ทุกขณะจิตแต่หลักการเดียวคือละความเพลินแค่นั้นเองแล้วตั้งจิตอยู่กับกายเขาไว้นะหลักการแค่นี้นะทำให้เราเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ทำให้เราเห็นสัจจะความจริงของโลกคือทุกอย่างมีการเกิดขึ้นและการดับไปนะ ทีนี้เห็นเกิดดับเห็นเกิดดับเรื่อยๆอย่างที่อาตมาถามโยมจะเกิดอะไรโยมจะเกิดนิพพิทาคือความเบื่อหน่ายนะเหตุที่โยมวางเพราะว่าโยมไม่อยากได้มันนะเกิดความเบื่อหน่ายเมื่อเกิดความเบื่อหน่ายสิ่งที่ตามมาคือการคลายความพอใจนะไม่อยากได้แล้วนะนั่นคือวิราคะนิพพิทาวิราคะจะตามมานะสิ่งที่จะตามมาต่อไปก็คือโวสัคคะปล่อยวางไม่อยากได้ตัดขาดจากสิ่งเหล่านี้ดังนั้นถ้าเราเห็นการเกิดการดับมากพอเนี่ยการหลุดพ้นจะเกิดขึ้นทีนี้อีกมุมหนึ่งเมื่อเราเห็นการเกิดการดับของสิ่งนี้เรื่อยๆแสดงว่าสิ่งนี้มันมีตัวตนขึ้นมาสักพักแล้วมันจะหายไปถูกต้องไหมการที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีตัวตนขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วจะหายไปเนี่ยเขาเรียกอะไรเรียกอะไรนะเรียกอนัตตาใช่อนัตตาที่พระเจ้าถามภิกษุว่าภิกษุทั้งหลายรูปเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงใช่ไหมภิกษุบอกใช่สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ใช่ไหมคือแตกสลายทุกขังคือแตกสลายภิกษุบอกใช่สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาใช่ไหมภิกษุบอกใช่
เห็นนะโยมจะเข้าใจคำว่าอนัตตานะคือตัวของมันเนี่ยปรากฏขึ้นชั่วคราวมีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปนะหยิบก้อนน้ำแข็งมาปั๊บละลายหายไปอีกแล้วหยิบก้อนใหม่มาปั๊บละลายหายไปอีกแล้วนะไม่มีอะไรอยู่ถาวรไม่ใช่ว่าแก้วใบนี้ไม่มีหรือแก้วใบนี้มีถาวรความมีและความไม่มีเป็นสุดโต่งของความเห็นสองด้านนะเรียกความมีว่าอัตติตาเรียกความไม่มีว่านัตถิตาแต่อนัตตาเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างความมีกับความไม่มีคือมีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปจะต้องมีปัญญาเห็นตรงนี้มัชฌิมาปฏิปทาการมีขึ้นเหตุเกิดของความมีเป็นอย่างไรพระองค์อธิบายอย่างละเอียดด้วยปฏิจจสุบาทเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนี่ลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งในโลกนะและอธิบายความไม่มีความหายไปของมันด้วยปฏิจจสุบาทสายดับนะเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณไล่มาจนกระทั่งความแก่และตายดับความตายเกิดขึ้นเพราะอันนี้ความตายดับไปเพราะอย่างนี้นะเนี่ยการเกิดขึ้นตั้งอยู่หายไปนะและนี่ก็คืออริยสัจสี่นั่นเองคือมัชฌิมาปฏิปทาคือมรรคมีองค์8นั่นเองคือปฏิจจสุบาทนั่นเองเหมือนกันหมดอันเดียวกันนะ ทีนี้เราเห็นอนัตตาเห็นแก้วใบนี้เป็นอนัตตาแล้วเราได้อะไรต่อมาไม่จบแค่อนัตตานะพอเห็นอนัตตาแล้วเราเห็นแก้วอนิจจังบินล้าวนะเห็นแก้วเป็นทุกขังแตกเปล่งออกไปความเป็นแก้วไม่มีแล้วคืออนัตตาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอนัตตาแล้วได้อะไรนะอะไรนะ มีคำตอบแล้วใช่ไหม ยังไม่ใช่ เห็นอนัตตาแล้วพระองค์บอกจะเกิดปัญญาขึ้น3อย่างนะว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานี่3คำนี้มันหายไปจากระบบการสอนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่พระเจ้าตรัสไว้เป็น100พระสูตรนะจำไว้เลยเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานี่คือปัญญาที่จะเห็นต่อจากอนัตตามันจะเกิดการแยกตัวระหว่างผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตออกจากกันนะ พระตถาคตอธิบายว่าเธอเห็นเลขวัตรคนทำการวัดที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมเขาสาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมบอกไม่รู้สึกพระศาสดาถามสาวกว่าเป็นเพราะอะไรสาวกก็บอกก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรานั่นแหละถูกต้องใช่ไหมใครก็ตามเห็นอะไรเนี่ยตั้งแต่เกิดจนกระทั่งดับหายไปนั่นแหละคนคนนั้นจะรู้ว่าสิ่งที่เราสังเกตกับเราผู้สังเกตมันเป็นคนละตัวกันคือนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราแต่สิ่งนั้นไม่ใช่กิ่งไม้มันเป็นตัวเราที่นั่งอยู่นี้นี่มันจึงยากหน่อยตรงนี้เข้าใจไหมแล้วมันเป็นจิตของเราเป็นอารมณ์ของเราเป็นก้อนกายของเราดังนั้นเราจึงต้องฝึกเห็นการเกิดการดับของรูปนามรูปคือกายเรานามธรรมความคิดอดีตความคิดอนาคตสุขทุกข์ที่อยู่ในจิตของเราด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออกเห็นไหมว่ามันโยงเข้ามาถึงลมหายใจเข้าออกแล้วก็เห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับแล้วได้ประโยชน์อะไรจะเกิดการถอนตัวออกจากขันธ์ทั้ง5ได้เห็นซ้ำๆเรื่อยๆเห็นซ้ำๆต้องเห็นซ้ำให้มากพอนะทีนี้ไม่รู้ใครจะต้องการความมากแค่ไหนแต่ละคนอินทรีย์บารมีไม่เท่ากันนะพายะฟังผู้เจ้าครั้งเดียวเข้าใจเลยปล่อยวางเป็นพระอรหันต์นะสุภัททาเล่นซะ1 คืนนะพระโมคคัลลานะก็7 วันพระสารีบุตร15 วันนะ
ของเรานี่ผ่านมาคงผ่านมา 2,000 กว่าปีแล้วนะคงเคยได้ยินผู้เจ้าอยู่บ้างหรอกเฉียดนะชาตินี้อย่าเผลออีกนะ ชาตินี้พยายามตั้งใจดีๆนะวันนี้ถือว่าโชคดีได้มาสดับในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าจะจัดเป็นปุถุชนผู้ได้สดับในธรรมขึ้นมานะนั้น อาตมาก็จะทำหน้าที่สมณะสักยปุตติยะบุตรของสมณะในสักยตระกูลนะผู้เจ้าถามว่าถ้าใครเขาถามว่าเธอเป็นใครให้เธอตอบว่าเราคือสมณะสักยปุตติยะนะปุตติยะคือบุตรนะสมณะก็คือนักบวชสักยะก็คือตระกูลของผู้เจ้านะบุตรของนักบวชในสักยตระกูลนั่นเองและเราต้องประกาศคำใครเราต้องประกาศคำตถาคตนะเราจะไม่ได้ประกาศคำตัวเองคำสอนสาวกไม่มีนะสาวกจะต้องประกาศคำตถาคตและใครเป็นผู้ประกาศคำตถาคตผู้เจ้าบอกนั้นเป็นหนึ่งในรัตนะห้าแก้ว5ประการที่หาได้ยากในโลก 1. อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. ผู้ที่ประกาศคำตถาคต 3. ผู้ที่รู้แจ้งในคำตถาคต 4. ผู้ที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในคำตถาคต 5. ผู้มีความกตัญญูกตเวทีนี่คือแก้ว5ประการที่หาได้ยากในโลกและยังตรงกับบุคคล3จำพวกที่หาได้ยากในโลก 1. อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. ผู้ที่ประกาศคำตถาคต 3. ผู้มีความกตัญญูกตเวทีคนประกาศคำตถาคตกลับเป็นสิ่งที่หาได้ยากนะเห็นนะดังนั้นถ้าทุกคนช่วยกันประกาศคำตถาคตเผยแผ่คำตถาคตโยมจะเป็นรัตนะห้าและเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกนะเนี่ยการรู้ลมหายใจพระองค์ตรัสใน โพชฌงค์ 7องค์ตรัสรู้ธรรมการรู้ลมหายใจเนี่ยเป็นเหตุให้ถ้าเรารู้ลมหายใจเข้าออกตามที่พระองค์บอกหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้เนี่ยจะเป็นเหตุให้สติปัฏฐาน4บริบูรณ์และจะเป็นเหตุให้โพชฌงค์ 7บริบูรณ์และจะเป็นเหตุให้วิชาวิมุตติบริบูรณ์แค่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนะลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นสติปัฏฐานทั้ง4ครบในตัวเลยนะด้วยการรู้ลมอย่างเดียวเนี่ยแยกไปได้ทั้ง4สติปัฏฐานเป็นกายานุปัสสนาอย่างไรขณะที่รู้ลมหายใจเนี่ยใครสังเกตลมเนี่ยเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานพระองค์ใช้บทพยัญชนะว่าภิกษุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ชื่อว่าเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้นี่คือสติปัฏฐาน4ในส่วนกายานุปัสสนาสติปัฏฐานบริบูรณ์แล้วนะท่านี้ใครเนี่ยเข้าไปเห็นจิตว่าจิตฉันกำลังรู้ลมเนี่ยอันนี้เป็นจิตตานุปัสสนานะพระองค์บอกว่าเราไม่กล่าวอานาปานสติเป็นว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำนะมีความเพียรเผากิเลสนั่นเขากำลังเพียรเผากิเลสแล้วนะมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้เป็นจิตตานุปัสสนาอีกแล้วเห็นไหมนี่แค่นั่งรู้ลมอยู่ที่ใครจะพลิกไปเห็นมุมใดนะทีนี้ใครทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและออกเนี่ยพระองค์มองว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายดังนั้นขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกไม่ได้สุขทุกข์อะไรจิตอยู่นิ่งสงบอย่างนี้พระองค์เรียกว่าการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำนะอย่างอื่นก็ตัดเหมือนกันเป๊ะหมดเปลี่ยนแค่กายเวทนาจิตธรรมอย่างนี้ส่วนธรรมเนี่ยเราเห็นอะไรขณะที่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วจิตมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนี่ยโยมเห็นการ
ปรเปลี่ยนของมันเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือทั้งของรูปนามของทั้งของตัวจิตเอง เรียกว่าเวทนาธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะดังนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นสติปัฏฐานทั้ง4ครบบริบูรณ์ด้วยอาการอย่างนี้นะจากนั้นพระองค์ก็อธิบายอานาปาบริบูรณ์สติปัฏฐาน4จะบริบูรณ์1 2 3 4จากนั้นเนี่ยพระองค์อธิบายอานาปาบริบูรณ์สติปัฏฐาน4ในส่วนกายานุปัสสนาบริบูรณ์และอธิบายต่อไปจนถึงโพชฌงค์7บริบูรณ์วิชาวิมุตติบริบูรณ์กลับมาอธิบายว่ารู้ลมหายใจเข้าออกอย่างนี้ทำให้เวทนานุปัสสนาบริบูรณ์ทำให้โพชฌงค์7บริบูรณ์วิชาวิมุตติบริบูรณ์กลับมาพูดอย่างเดิมอีกเปลี่ยนนิดหนึ่งเจริญอานาปาอย่างนี้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตทำจิตให้ปราโมทย์ทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อยจะเป็นจิตตานุปัสสนาบริบูรณ์เป็นโพชฌงค์7บริบูรณ์วิชาวิมุตติบริบูรณ์เกิดขึ้นได้อานาปาอย่างนี้ทำให้ธรรมานุปัสสนาบริบูรณ์โพชฌงค์7บริบูรณ์วิชาวิมุตติบริบูรณ์นั่นคืออานาปาอย่างเดียวเป็นสติปัฏฐานทั้ง4และสติปัฏฐานทั้ง4แต่ละข้อนั้นสมบูรณ์ในตัวมันเองทำสติปัฏฐาน4ข้อเดียวเห็นมุมเดียวของอานาปาสามารถเข้าถึงวิมุตติได้เลยดังนั้นเวลาศาสดาพูดซ้ำอย่ารำคาญเพราะไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ดีกว่านี้นะมันคืออธิบายได้แค่นี้และสมบูรณ์ที่สุดเป็นอย่างนั้นจริงๆนะทีนี้เรามาดูเรื่องลมอย่างเดียวก่อนโพชฌงค์7บริบูรณ์อย่างไรพระองค์บอกว่า ภิกษุนั้นเนี่ยเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงในลมนะเป็นผู้ไม่ลืมหลงเราตั้งอะไรไว้ล่ะตั้งลมไว้อย่าลืมลมนะแค่เราเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงเนี่ยพระองค์บอกว่าสติสัมโพชฌงค์นะชื่อว่าถึงความเต็มรอบแห่งความเจริญแล้วแค่นั้นเองนะจากนั้นเนี่ยเมื่อเราไม่ลืมลมนั่นคือเรานั่งรู้ลมหายใจตลอดเวลาไม่หลุดไปไหนรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกใครเนี่ยใคร่ครวญตรงเนี้ยนะใคร่ครวญอยู่ในลมตรงเนี้ยว่าลมคืออะไรเป็นยังไงใครเป็นคนรู้ลมลมมีชีวิตไหมนะใครเป็นคนรู้ลมจิตเราเป็นคนรู้ลมธรรมวิจยะใคร่ครวญตรงเนี้ยตรงนี้เรียกว่าเป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นะขณะที่ใคร่ครวญอยู่กับลมหายใจตรงนี้เนี่ยตรงนั้นใช้ความเพียรไหมใช้ความเพียรเนี่ยอยู่กับการใคร่ครวญตรงนี้ไม่หลุดไปที่ไหนนะใคร่ครวญสอดส่องธรรมตรงนี้เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ นะขณะที่มีความเพียรต่อเนื่องตรงเนี้ยนะมีความเพียรที่ต่อเนื่องจิตอยู่กับลมตลอดใคร่ครวญนะความเพียรต่อเนื่องตรงนี้ปิติจะเกิดขึ้นนะอกุศลมันจะดับไปปิติมันจะเกิดขึ้นเรียกว่าเป็นปิติสัมโพชฌงค์นะขณะที่จิตเกิดปิติจะเกิดปัสสัทธิคือความอิ่มใจความสุขใจ นะตรงนี้เรียกว่าปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ธรรมจะไหลไปสู่ธรรมถ้าเราสร้างเหตุที่ถูกต้องปั๊บธรรมจะไหลไปสู่ธรรมเองนะกายจะสงบระงับจิตจะสงบระงับนะกายระงับจิตระงับดังนั้นไม่มีนั่งสมาธิเราจะต้องสั่นต้องโยกต้องโคลงไม่มีนะต้องนิ่งนะกายจะนิ่งกายจะเบากายจะตั้งมั่นนะนั้นใครไปมีสั่นไปโยกโคลงนี่ผิดหลักพระเจ้าละเพราะพระเจ้าบอกเลยว่าอานาปานสติเนี่ยเมื่อเจริญเป็นอย่างดีจิตจะไม่ไหวโคลงเมื่อจิตไม่ไหวโคลงกายจะไม่ไหวโคลงกายจะนิ่งตั้งมั่นพระมหากัปปินะซึ่งเจริญอานาปามาเป็นอย่างดีภิกษุทั้งหลายจึงสังเกตว่าเวลาท่านนั่งอยู่ในที่วิเวกหลีกเล่นผู้เดียวหรือในที่ท่ามกลางสงฆ์ก็ตามตัวนิ่งสนิทไม่ขยับเลยนะก็เลยเป็นที่เรื่องลือในหมู่ภิกษุว่าทำไมพระมหากัปปินะนั่งนิ่งกายไม่ไหวติงก็เลยไปถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าเพราะท่านเจริญอานาปานสติมาเป็นอย่างดีทำให้จิตไม่ไหวโคลงเมื่อจิตไม่ไหวโคลงกายย่อมไม่ไหวโคลงนะ ตอนนี้เมื่อจิตเกิดปัสสัทธินั่นคือจิตก็จะตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียวความตั้งมั่นตรงนี้จึงเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์นะ
ขณะที่จิตตั้งมั่นแล้วนั้นเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์พระตถาคตบอกว่าภิกษุนั้นเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีนะเวลาจิตตั้งมั่นแล้วทำอะไรต่อมักจะสงสัยและถามกันจำไว้เลยหลักการเดียวเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วจะได้ไม่ถามอีกนะให้เข้าไปเห็นการเกิดการดับให้ได้นะถึงจะเข้าสู่ภูมิธรรมอริยบุคคลนะการจะเข้าไปเห็นการเกิดดับได้ต้องเข้าไปเพ่งเฉพาะพระองค์จึงตรัสว่าภิกษุนั้นเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีเข้าไปเฝ้าดูให้ดีซึ่งจิตที่ตั้งมั่นมันมีเกิดดับแน่นอนศาสดายืนยันแต่เราบางทีไม่เห็นเพราะไปเพลินกับอัศสาทะรสอร่อยของสมาธินะถ้าเราเพลินต่ออัศสาทะคือเรียกว่าเรามีนันทิเราขาดสติละนะแต่ถ้าเราไม่เพลินเราเป็นผู้เฝ้าดูให้เห็นซึ่งการเกิดการดับนั่นแหละเรียกว่าเราเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่และกำลังจะทำให้วิชาและวิมุตตินั้นปรากฏขึ้นเพราะนี่องค์ของโพชฌงค์7ครบแล้วนั้นเนี่ยจิตตั้งมั่นเข้าไปเฝ้าดูจิตที่ตั้งมั่นให้ดีครบแล้วนะโพชฌงค์7ครบแล้ว ทีนี้เมื่อโพชฌงค์7ครบแล้วเนี่ยนะจะทำวิชาวิมุตติให้ปรากฏขึ้นได้อย่างไรนะจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยชื่อว่าวิเวกแล้วนะเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวแล้วแม้จะอยู่เกลื่อนกล่นไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาหมาดก็ตามแต่ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้อยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้เพราะว่าเขาละความอยากภวะตัณหาตัณหาคือความอยากที่จิตจะไปแสวงหาภพได้ภพคือภวะคือภพจิตไม่เคลื่อนไปไหนนิ่งตั้งมั่นสงบอยู่อย่างนี้นะดังนั้นตรงนี้พร้อมแล้วที่จะทำวิชาวิมุตติให้เกิดขึ้นจำได้ไหมว่าที่พระเจ้าบอกว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนถูกต้องไหมดังนั้นจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยนะมันมีวิญญาณขันธ์คือจิตที่เกาะกับอารมณ์ที่ตั้งมั่นที่เป็นสมาธินะซึ่งสมาธิแต่ละขั้นเนี่ยเป็นสัญญาอันหนึ่งเป็นสัญญาอันละเอียดนะตัวสมาธิจัดเป็นประเภทของสัญญานะเช่นรูปสัญญาหรืออรูปสัญญาดังนั้นเมื่อวิญญาณขันธ์เกาะกับสัญญาอันละเอียดแล้วที่สุดจิตหรือวิญญาณขันธ์ต้องดับถูกต้องไหมนั่นแหละวิชาวิมุตติจะปรากฏตรงนี้พระเจ้าบอกว่าบุคคลคนนั้นต้องอาศัยวิเวกคือจิตที่ตั้งมั่นวิเวกละอาศัยวิราคะคือจางคลายอาศัยนิโรธคือขณะที่จิตดับน้อมไปเพื่อโวสักขะคือปล่อยวางให้ได้วิชาวิมุตติจะปรากฏขึ้นแต่เราเนี่ยขณะที่จิตที่ตั้งมั่นเนี่ยจางคลายและดับไปจากอารมณ์นี้นะวิญญาณขันธ์หรือจิตดวงใหม่ก็จะเกิดขึ้นตลอดเพราะจิตเกิดดับเต็มทั่วโลกธาตุไปหมดนะวิญญาณขันธ์ดวงใหม่เกิดขึ้นเกาะในลมใหม่เราก็ไปคว้าลมใหม่ต่อไปจึงทำให้หลุดพ้นไม่ได้เพราะตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างวิญญาณชั่วนิดเดียว1 ในล้านวินาทีเท่านั้นเองนะน้อยมากพระศาสดาจึงเรียกช่องว่างตรงเนี้ยนะนิดเดียวตรงเนี้ยเรียกว่าช่องว่างในที่คับแคบการที่เราทำสมาธิได้ในแต่ละขั้นเรียกว่าเรากำลังบรรลุโอกาสว่างในที่แคบขนาดเอามือมาติดกันนี่ก็ยังแคบแล้วนะช่องว่างที่ระหว่างติดกับมือเนี่ยนะแต่โยมคิดดูมันเป็นนามธรรมที่เป็นวิญญาณดวงต่อดวงต่อกันมันจะนิดหนึ่งขนาดไหนนะเล็กมากนะพระองค์จึงเรียกช่องว่างในที่คับแคบนะดังนั้นอินทรีย์บารมีของคนคนนั้นจะต้องมากพอศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเมื่อมากพอแล้วเนี่ยนะสติจะต้องทันการเกิดดับของจิตแต่ละดวงจิตดวงนี้ดับก่อนดวงใหม่จะเกิดหยุดภาพตรงนี้นะวิญญาณดวงนี้ก็ดับไปแล้ววิญญาณไม่มีรูปก็ดับนามก็ดับตรงนี้นะวิญญาณดวงใหม่ยังไม่เกิดนามธรรมอันใหม่ก็ยังไม่เกิดว่างๆตรงนี้ชั่ว1 ในล้านวินาทีอย่างนี้นะ
มันคือที่ที่ไม่มีวิญญาณและไม่มีนามรูปมันคือความว่างตรงเนี้ยคือสภาวะที่พระเจ้าต้องการให้เราเข้าไปถึงและเป็นสภาวะเดิมของพวกเราทุกคนนะเพราะสภาวะที่เราครองอยู่คือขันธ์ห้าเนี่ยคือของปลอมสภาวะตรงนี้คือของจริงนะที่มีกันทุกคนนะดังนั้นเวลาวิญญาณเนี่ยเกิดดับเนี่ยให้โยมทราบอีกว่าขณะที่วิญญาณเนี่ยหลุดจากลมหายใจไปรู้อารมณ์ใหม่เนี่ยนะวิญญาณมันวิ่งจากนี่ไปนี่ไหมมันไม่ใช่แต่ความรู้สึกเราเหมือนว่าเฮ้ยจิตฉันวิ่งไปนี้จิตฉันวิ่งมานี้จิตฉันวิ่งไปนี้เพราะเราดูไม่ทันความจริงของการเคลื่อนมาไปเนี่ยพระเจ้าเรียกการมาการไปความจริงคือวิญญาณดวงนี้จะดับวิญญาณดวงใหม่จะเกิดเร็วขนาดไหนโยมพระองค์จึงบอกปุถุชนผู้มิได้สดับในธรรมไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมไม่มีทางรู้เลยว่าวิญญาณเกิดดับอย่างนี้ไปตลอดกาลเลยมันเร็วมากนะนั่นคือโยมจึงต้องมานั่งสมาธิทำจิตให้มีลมมันเดียวแล้วก็เห็นการเกิดการดับอย่างนี้มองไปเรื่อยๆจนทั้งจิตมันเคลื่อนไหวช้าลงจนโยมสามารถเห็นรอยต่อตรงนี้ได้นะระหว่างวิญญาณต่อวิญญาณแล้วปล่อยวางมันลงได้ไม่ใช่ง่ายนะเริ่มเห็นความยากทำไมจะต้องมาฝึกตั้งแต่ตอนนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้มันเร็วมากเลยดังนั้นจึงต้องฝึกละความเพลินให้ไวขึ้นเรื่อยๆโยมเคยโกรธใครแล้วโกรธนานๆโกรธทั้งวันโกรธทั้งอาทิตย์โกรธทั้งเดือนอย่างนี้รีบทิ้งไปเรื่อยๆให้มันสั้นลงใช่ไหมดีใจก็ดีใจนานแหมเพลินรีบวางเหมือนกันจิตผูกกับอารมณ์ไม่ได้เลยจิตเกาะอารมณ์ปั๊บพระเจ้ารีบวางการวางได้ไวความสามารถในการวางได้ไวโดยไม่เสียดายไม่อะไรกับความสุขไม่มาหมกกับความทุกข์วางได้ไวเท่าไหร่พระองค์จะเรียกว่านั่นคือความก้าวหน้าในการปฏิบัติภาวนาของเราและใครจิตหลุดไปในอารมณ์ใดแล้ววางได้เร็วดุจกระพริบตาเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเห็นนะบอกอานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี่เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนะนั่นนี่ตรงนี้ใช้เป็นเครื่องวัดความก้าวหน้าไม่ใช่ไปเห็นโน่นเห็นนี่เห็นอะไรไม่มีประโยชน์เห็นอะไรไปก็ตายหมดนะการเห็นตรงนั้นไม่ได้ช่วยให้เราพ้นจากแก่เจ็บตายได้โยมต้องเห็นจิตนี่มันเกิดมันดับเราทิ้งมันให้ไวอย่างนี้นี่หลุดพ้นได้จำประเด็นดีๆนะประเด็นนี้เรื่องสำคัญเรื่องการหลุดพ้นเพราะทุกคนเดินไปสู่ความตายทั้งสิ้นนะเราต้องเอาชนะมันให้ได้และพระเจ้าบอกไว้แล้วมา 2,000 กว่าปีแล้วนะ นั้นโยมเริ่มเห็นแล้วว่าหลุดไปปั๊บกระพริบตาเดียววางได้นั่นคือขณะที่หลุดไปปั๊บมีอารมณ์เนี่ยคือมีภพถูกต้องไหมดังนั้นภพจึงอยู่แค่กระพริบตาเดียวแล้วถูกวางนะเมื่อภพดับชาติคือการเกิดก็จะดับชรามรณะก็จะดับแก่ตายก็จะไม่มีเพราะเราเข้าไปดับเหตุที่นำไปสู่แก่และตายเห็นไหมปฏิจจสุบัติดังนั้นใครท่องปฏิจจสุบัติได้จะเข้าใจเหตุผลของการละความเปิดละทำไมละเพื่อเข้าไปดับเหตุดับต้นเหตุของมันนะถ้าต้นเหตุคือชาติไม่มีขึ้นแก่ตายมีมาไม่ได้นะเข้าใจไหมทีนี้โยงมาตรงโพชฌงค์ 7เมื่อกี้ที่โพชฌงค์ขั้นสุดท้ายว่าจิตดวงหนึ่งดับดวงหนึ่งเกิดโยมดูนะว่าคำพุทธเจ้าจะสอดรับกันจิตดวงหนึ่งดับจากลมหายใจปั๊บหลุดไปคิดเรื่องนี้แล้วโยมกระพริบตาเดียวดับได้ใช่ไหมแล้วมันกลับมาที่ลมใหม่โยมจะต้องการหลุดพ้นจะต้องทำเร็วกว่านั้นเร็วกว่ากระพริบตาเพราะกระพริบตานี่พบเกิดแล้วไงแต่โยมวางได้เร็วนะเกิดแต่กระพริบตาเดียววางแต่ระหว่างที่เกิดกระพริบตาเดียววางเนี่ยขั้นตอนอะไรผ่านไปแล้ววิญญาณดวงหนึ่งดับดวงใหม่เกิดเห็นนะผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วไม่ทันเห็นนะนั่นคือโยมต้องเร็วกว่านั้นอีกจริงไหม
นั้นยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องคิดมากนะเอาแค่อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศก่อนคือดับอารมณ์ให้ไวให้ไวให้ไวเรื่อยๆมันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้น5 ปี10 ปีผ่านไปวางได้ไวขึ้นไวขึ้นนั่นนะก้าวหน้าแล้วนะไม่ต้องคิดอะไรมากนึกถึงลมหายใจไว้นึกถึงลมหายใจไว้นะจิตกลับมาที่กายอย่างเดียวนะใครไม่ลืมกายชื่อว่าไม่ลืมอมตะนึกถึงกายไว้ นึกถึงกายนี่แค่นั้นเองเห็นไหมจำพระสูตรสั้นๆของพระเจ้าคีย์เวิร์ดสำคัญนะเพราะนั้นวันนี้เอามาแต่พระสูตรสั้นๆเพื่อให้เราเนี่ยจำข้อมูลง่ายๆสั้นๆไปก่อนและเป็นข้อมูลที่สำคัญที่เอาไปใช้ได้เลยนะ และทรงอยู่ตรงนี้ตลอดพยายามทรงอยู่ตรงนี้ไว้นะแค่นั้นเองท่านี้จะให้ทราบอีกเรื่องหนึ่งเพราะโยมเริ่มที่จะรู้ขั้นตอนการดับการเกิดของวิญญาณแล้วรู้นะว่าขณะมีการมาการไปทุกครั้งเนี่ยนะขณะที่ไปปั๊บเนี่ยนี่ดับนี่เกิดขณะดึงกลับมาปุ๊บนี่จะดับนี่จะเกิดนะทีนี้ไอ้ที่ดับที่เกิดเนี่ยคือวิญญาณใช่ไหมนะแล้ววิญญาณคือชีวิตไหมวิญญาณดังนั้นที่เราพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหม เริ่มลังเลแล้วเริ่มสงสัยแล้วเราได้ยินมาตั้งแต่เล็กว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดอาตมาก็ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกันและก็เคยพูดอย่างนี้แต่ในครั้งที่พระเจ้าอยู่เนี่ยใครพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดจะถูกตำหนิว่าเธอเป็นโมฆะบุรุษแหมเรื่องใหญ่เลยนะบุรุษผู้ว่างเปล่าจากความดีนะไม่มีเหลือเลยนะยังลองดูแล้วกัน ภิกษุชื่อสาติดันไปเข้าใจว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดผู้เจ้าเรียกมาสอบสวนสั่งประชุมสงฆ์ทันทีนะถามสาติวิญญาณเป็นยังไงสาติตอบมาปั๊บเนี่ยผู้เจ้าตำหนิเลยเธอเป็นโมฆะบุรุษเห็นไหมเรากล่าวว่าวิญญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นนั้นมากวิญญาณเกิดดับตลอดนะและพระเจ้าตำหนิสาติว่าอะไรว่าเธอเนี่ยย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วยเธอน่ะถือถ้อยคำตถาคตผิดแล้วไปกล่าวตู่เราเที่ยวไปพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเหมือนโยมไม่เคยพูดคำนี้เลยคนเอาคำพูดโยมไปบอกคนนี้พูดอย่างนี้ฉันไม่เคยพูดนะเห็นไหมเธอย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วยย่อมขุดตนเองด้วยข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานโอ้โหมาเป็นชุดเลยนะนี่ ชุดใหญ่นะนี่ดังนั้นชาวพุทธต้องเลิกพูดคำว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดได้แล้วใช่ไหมอาตมาก็กำลังจะเลิกชินมาเหมือนกันนะต้องฝึกเลิกเลยนะ ทีนี้แล้วใครเวียนว่ายตายเกิดนะโยมลองดูพระสูตรนี้พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏเห็นไหมบางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้อริยสัจทั้งสี่สัตว์เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่วิญญาณบาลีใช้คำว่าสัตตานังเป็นคนเวียนว่ายตายเกิดนะนี่ตัวนี้และคำว่าสัตว์หมายถึงอะไรพระเจ้ายังอธิบายไว้อีกนะ ต่อไปเราได้ยินพระเจ้าพูดว่าสัตว์ทั้งหลายจะเริ่มลึกซึ้งขึ้นแล้วจะไม่เผลอๆแล้วนึกว่าสัตว์หมูหมากาไก่ไม่ใช่ลึกกว่านั้นนะมีคนถามพระศาสดาว่าคำว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระเจ้าค่ะพระองค์บอกว่าราคะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใดที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณราคะการติดแล้วการคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นพระองค์เรียกว่าสัตว์เห็นนะสัตว์เนี่ยเข้าไปหลงวิญญาณไม่รู้เรื่องอะไรมันเป็นธาตุรู้ที่เกิดดับตลอดนะมันมีสิ่งหนึ่งซึ่งเข้าไปหลงยึดขันธ์ห้าว่าเป็นตัวมันขณะที่มันหลงยึดเนี่ยถูกนิยามเรียกว่าสัตว์
ให้เข้าใจก่อนว่ามันมีสิ่งหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ละจำไว้ก่อนว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งขณะที่สิ่งหนึ่งนี้มีอวิชชามันจะมาหลงยึดขันธ์ห้านิยามสำหรับเรียกสิ่งหนึ่งที่กำลังมีอวิชชาแล้วมาหลงยึดขันธ์ห้านี้พระเจ้าจะเรียกว่าสัตว์หรือสัตตานังนะภาษาไทยใช้สัตว์บาลีใช้คำว่าสัตตานังนะสัตตานังนี่แหละที่เมื่อได้สดับในธรรมของพระตถาคตแล้วฝึกฝนตนเองตามหนทางมรรคมีองค์ 8ทำให้อวิชชาหมดไปวิชาเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งนี้จะถูกเรียกใหม่ว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตตินะมันก็คือตัวเดิมที่ตัวเดิมสิ่งหนึ่งนี้หลงเรียกสัตตานังหายหลงเรียกวิมุตติญาณทัศนะวิชาเกิดขึ้นแล้วอวิชชาหมดไปและวิมุตติญาณทัศนะนี้พระเจ้าบอกจะตั้งอาศัยในวิมุตติอยู่ถาวรไปตลอดนะนี่ภาพกว้างๆเป็นอย่างนี้ให้เราเข้าใจนั่นแสดงว่าพวกเราคือสัตว์ทั้งหลายนะสัตว์ทั้งหลายและพวกเราจริงๆก็คือสิ่งหนึ่งและถ้าพวกเราฝึกจนอวิชชาหมดไปแล้วพวกเราจะคือวิมุตติญาณทัศนะกลับไปสู่สภาวะเดิมตัวเองนะดังนั้นพวกเราเนี่ยมีวิมุตติกันอยู่ทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ตอนนี้มันหลง มันหลงผิดนะไปพอใจขันธ์ห้าไปเพลินและพอใจเรียกว่าอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทิเพลินและพอใจจึงทำให้เกิดตายไปกับขันธ์ห้า พระตถาคตจึงบอกว่าเมื่อรูปตายเธอจะตายไปตามรูปถ้าเธอพอใจรูปเมื่อเวทนาดับเธอจะดับไปตามเวทนาเมื่อสัญญาดับเธอจะดับไปตามสัญญาสังขารดับเธอจะดับไปตามสังขารและเมื่อวิญญาณดับเธอก็ดับไปตามวิญญาณจึงมีใครตายมีอะไรตายนะนี่ความตายเกิดเพราะนี้เพราะเราเพลินและพอใจขันธ์ห้าเมื่อขันธ์ห้าแตกสลายเราพังไปด้วยนะดังนั้นผู้เวียนว่ายตายเกิดจริงๆคือสัตตานังนะสัตตานังเป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดอาตมาพยายามเรียกสัตตานังเพราะว่าเวลาเรียกสัตว์มันเผลอๆเรียกไอ้สัตว์ตัวเนี้ยคนภาษาไทยมันก็แหมมันพูดไม่พอเนี่ยก็เลยพยายามใช้พูดไอ้สัตตานังตัวเนี้ยมันจะได้ดูดีหน่อยนะอย่างเงี้ยนะ ก็อันนี้ให้เราเห็นภาพทั้งหมดแล้วเราจะได้เข้าใจว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีทั้งชีวิตพระเจ้าไม่เคยพูดคำนี้เนี่ยนะ นี่เป็นประเด็นใหญ่อันหนึ่งนะเพราะเรื่องนี้ถ้าเราไม่เข้าใจเราจะคิดว่าวิญญาณเป็นนิจจังคือวิญญาณอยู่ถาวรไม่เกิดไม่ดับและเราจะปล่อยวางวิญญาณไม่ได้เลยแค่ความเข้าใจผิดในบทพยัญชนะแค่นี้เท่านั้นมันจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดในเรื่องอรรถะความหมายและอะไรต่ออะไรตามมาเป็นชุดเลยนะ เรื่องนี้พระถกกันมากงงนะเพราะไม่เข้าใจคำว่าสัตว์ตัวเดียวนะก็จะงงไปตลอดสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกัน